กองทัพอรหันต์นับพันรูปเดินเท้าเปล่ามุ่งหน้าสู่เมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อทวงคืนคำมั่นสัญญาของกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจนี่คือวินาทีแห่งความโกลาหลเมื่อชาวเมืองต่างสับสนว่าใครกันแน่คือศาสดาที่แท้จริงระหว่างนักบวชไฟกับมหาบุรุษหนุ่มเสียงปริศนาเพียงไม่กี่ประโยคของสมณะผู้เยือกเย็นจะสามารถพลิกชะตาชีวิตของสองอัจฉริยะที่กำลังหลงทางได้อย่างไรและการถือกำเนิดขึ้นของศูนย์กลางพุทธศาสนาแห่งแรกบนโลกจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ได้ถึงเพียงไหนมารับชมกันต่อกับเรื่องราวทวงสัญญากษัตริย์พิมพิสารและกำเนิดวัดแห่งแรกหลังจากการแสดงธรรมบนยอดเขากายาศีสะจนนักบวชไฟทั้งพันรูปบรรลุเป็นพระอรหันต์และละทิ้งทิฏฐิอย่างสิ้นเชิงพระพุทธองค์ได้นำทัพธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองราชคฤห์เมืองหลวงที่มั่งคั่งที่สุดแห่งแคว้นมคธภาพของสมณะนุ่งห่มผ้าสีฝาดนับพันรูปที่เดินเท้าเปล่าเรียงรายกันมาอย่างสงบนิ่งสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้พบเห็นตลอดสองข้างทางกิตติศัพท์ของมหาศาสดาหนุ่มผู้สามารถปราบชดินสามพี่น้องให้ยอมสิโรราบได้แพร่สะพัดเข้าไปถึงในกำแพงเมืองอย่างรวดเร็วข่าวลือนี้สร้างความโกลาหลและสั่นสะเทือนไปถึงราชบัลลังก์ของพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จพระเจ้าพิมพิสารรีบเรียกประชุมขุนนางและทหารคนสนิทเพื่อเตรียมการต้อนรับบุรุษที่พระองค์เคยพบเมื่อ7 ปีก่อนหน้าความทรงจำในอดีตที่เคยเสนอจะแบ่งแผ่นดินครึ่งหนึ่งให้ครอบครองผุดขึ้นมาในหัวใจของกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจอีกครั้งบัดนี้ชายหนุ่มที่เคยทิ้งบัลลังก์เพื่อออกค้นหาสัจธรรมได้เดินทางกลับมาพร้อมกับคำตอบที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาลแล้วพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยพราหมณ์ขหบดีและชาวเมืองนับหมื่นคนรีบเดินทางออกไปต้อนรับพระพุทธองค์ที่สวนตาลหนุ่มเมื่อชาวเมืองเห็นพระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ท่ามกลางอดีตนักบวชไฟผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาต่างเกิดความสับสนและเคลือบแคลงใจผู้คนต่างซุบซิบนินทากันว่าระหว่างพระสมณโคดมกับอุรุเวละกัสสปะใครกันแน่ที่เป็นอาจารย์และใครตกเป็นศิษย์ผู้ตามพระพุทธองค์รับรู้ถึงความคลางแคลงใจที่กำลังก่อตัวขึ้นในหมู่มหาชนจึงใช้กุศโลบายอันชาญฉลาดเพื่อทำลายกำแพงความสงสัยนั้นพระองค์เอ่ยถามอุรุเวละกัสสปะต่อหน้าฝูงชนว่าเหตุใดท่านจึงละทิ้งไฟบูชายัญที่เคารพศรัทธามาตลอดชีวิตอย่างง่ายดายอุรุเวละกัสสปะผู้บรรลุธรรมแล้วลุกขึ้นยืนและก้มกราบแทบเท้าของพระพุทธองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดต่อหน้าทุกคนเขาประกาศเสียงดังกังวานว่าการบูชาไฟเป็นเพียงกิเลสที่เผาผลาญจิตใจให้เร่าร้อนพระสมณโคดมต่างหากคือศาสดาเอกของโลกคำประกาศนี้เปรียบเสมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางดวงใจของชาวเมืองล้างความสงสัยและสร้างศรัทธาอันแรงกล้าให้เกิดขึ้นในทันทีเมื่อความสงสัยถูกทำลายลงอย่างราบคาบพระพุทธองค์จึงเริ่มแสดงธรรมเทศนาที่ลึกซึ้งและเหมาะสมกับอุปนิสัยของชาวเมืองราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยชาวเมืองนับหมื่นคนตั้งใจฟังธรรมจนเกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นโสดาบันบุคคลในวันประวัติศาสตร์นั้นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ก้มกราบแทบเท้าพระพุทธองค์พร้อมกล่าวถึงความปรารถนา5 ประการในชีวิตที่บัดนี้ได้สมหวังครบถ้วนแล้วหนึ่งในความปรารถนาสูงสุดคือการได้พบพระอรหันต์และได้รับฟังธรรมะที่ทำให้เข้าถึงสัจธรรมอันหลุดพ้นจากวัฏสงสารพระเจ้าพิมพิสารนึกถึงคำมั่นสัญญาในอดีตและปรารถนาจะถวายสถานที่ที่เหมาะสมให้เป็นศูนย์กลางแห่งกองทัพธรรมอย่างถาวรพระองค์ทรงเลือกพระราชอุทยานเวฬุวันหรือป่าไผ่ซึ่งมีความร่มรื่นสงบเงียบและอยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนจนเกินไปกษัตริย์ทรงหลั่งน้ำจากคุนโททองคำลงบนพื้นดินเพื่อเป็นสัญลักษณ์การถวายป่าไผ่แห่งนี้ให้แก่พุทธศาสนาชั่วนิรันดร์นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่วัดเวฬุวันมหาวิหารได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาเป็นป้อมปราการแห่งความสว่างไสวในขณะที่พุทธศาสนากำลังตั้งรากฐานอย่างมั่นคงในเมืองราชคฤห์
มีสหายรัก2 คนกำลังดิ้นรนค้นหาคำตอบของชีวิตอยู่ไม่ไกลนักพราหมณ์หนุ่ม2 คนนามว่าอุปติสสะและโกลิตะล้วนเป็นอัจฉริยะที่เกิดในตระกูลมหาเศรษฐีและเพียบพร้อมไปด้วยสมบัติทุกประการวันหนึ่งขณะที่กำลังนั่งชมมหรสพบนยอดเขาทั้งคู่กลับรู้สึกเบื่อหน่ายและตระหนักถึงสัจธรรมอันน่าหดหู่ของชีวิตมนุษย์พวกเขามองเห็นผู้คนนับหมื่นที่กำลังหัวเราะร่าเริงแต่ในอีกไม่ถึง100 ปีทุกคนในที่นี้ก็จะต้องกลายเป็นเพียงซากศพและเท่าทานความหวาดกลัวต่อความตายผลักดันให้ทั้งคู่ออกบวชเป็นปริพาชกในสำนักของสัญชัยเวลัตถบุตรอาจารย์ชื่อดังและยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคแต่แม้จะร่ำเรียนจนจบทุกสรรพวิชาที่สำนักมีให้พวกเขาก็ยังไม่พบคำตอบที่จะนำพาจิตวิญญาณให้หลุดพ้นจากเงื้อมมือมัจจุราชได้ทั้งสองจึงตั้งกติกาต่อกันอย่างเด็ดเดี่ยวว่าหากใครค้นพบหนทางแห่งความเป็นอมตะก่อนจะต้องรีบกลับมาบอกอีกคนหนึ่งทันทีพวกเขาแยกย้ายกันออกเดินทางตามหาศาสดาที่แท้จริงท่ามกลางความหวังที่เริ่มริบหรี่ลงทุกขณะในโลกที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงเช้าวันหนึ่งอุปติสสะเดินสวนทางกับพระอัสสชิหนึ่งในพระอรหันต์60 รูปรุ่นแรกที่กำลังเดินบิณฑบาตด้วยท่วงท่าที่สงบนิ่งกิริยามารยาทที่เยือกเย็นสำรวมและเปี่ยมไปด้วยอิสรภาพของพระอัสสชิสะกดสายตาของพราหมณ์หนุ่มผู้อัจฉริยะให้อยู่หมัดอุปติสสะสัมผัสได้ทันทีว่านักบวชตรงหน้าจะต้องเป็นผู้ค้นพบสัจธรรมสูงสุดจึงรีบเดินตามไปและรอคอยจนกว่าท่านจะฉันอาหารเสร็จเขาเข้าไปกราบไหว้และเอ่ยถามด้วยความกระตือรือร้นว่าใครคือศาสดาของท่านและศาสดาของท่านสอนหลักธรรมใดที่เป็นแก่นแท้พระอัสสชิถ่อมตัวว่าตนเพิ่งบวชได้ไม่นานไม่อาจแสดงธรรมที่ลึกซึ้งได้มากนักจะขอกล่าวพึงใจความสำคัญสั้นๆเท่านั้นท่านเอ่ยประโยคที่พลิกประวัติศาสตร์ว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นเพียงแค่ได้ยินประโยคสั้นๆที่อธิบายกฎแห่งเหตุและผลอันลึกซึ้งสติปัญญาอันเฉียบแหลมของอุปติสสะก็ทะลวงผ่านกำแพงความไม่รู้ดวงตาเห็นธรรมบังเกิดขึ้นในพริบตาเขาก้าวล่วงเข้าสู่กระแสแห่งความเป็นโสดาบันและค้นพบหนทางอมตะที่ตามหามาทั้งชีวิตอุปติสสะก้มกราบลาพระอัสสชิด้วยความปีติล้นพ้นและรีบวิ่งกลับไปหาโกลิตะเพื่อทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อกันเมื่อโกลิตะเห็นใบหน้าที่ผุดผ่องและเปล่งประกายของสหายรักเขาก็รู้ได้ทันทีว่าอุปติสสะได้ค้นพบแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วอุปติสสะถ่ายทอดประโยคทองคำของพระอัสสชิให้ฟังและสติปัญญาของโกลิตะก็สามารถบรรลุเป็นโสดาบันได้ในเสี้ยววินาทีเช่นกันทั้งสองรีบเดินทางไปลาอาจารย์สัญชัยและชักชวนบริวารอีก250 คนให้มุ่งหน้าไปสู่วัดเวลุวันเพื่อขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อมหาศาสดามองเห็นพราหมณ์ทั้งสองเดินเข้ามาแต่ไกลพระองค์ทรงประกาศแก่เหล่าภิกษุว่าคู่นี้แหละคือคู่บุญบารมีที่รอคอยมาแสนนานพระองค์ประทานการบวชให้แก่สหายทั้งสองซึ่งต่อมาได้กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกในนามพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเพียงไม่นานพระสารีบุตรบรรลุธรรมและได้รับการยกย่องให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้เป็นเลิศด้านปัญญาที่ล้ำลึกเหนือใครในปฐพีส่วนพระโมคคัลลานะบรรลุธรรมและได้รับการแต่งตั้งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เป็นเลิศด้านฤทธานุภาพที่สั่นสะเทือนได้ทั้ง3โลกการเข้าร่วมของ2อัครสาวกผู้เก่งกาจคือการผนึกกำลังครั้งสำคัญที่ทำให้โครงสร้างของกองทัพธรรมแข็งแกร่งจนไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้ศูนย์กลางแห่งแรกของศาสนาได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับการหลอมรวมอำนาจของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และปัญญาของเหล่าอัจฉริยะเมื่อกองทัพธรรมมีทั้งสถานที่ตั้งมั่นและขุนพลที่แข็งแกร่งระดับจักรวาลการประกาศสัจธรรมเพื่อกอบกู้โลกจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบคำถามคือเมื่อพุทธศาสนาแผ่ขยายอำนาจจนเกรียงไกรข่าวนี้ย่อมต้องดังไปถึงหูของกษัตริย์ผู้เป็นบิดาที่เมืองกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าลูกชายที่หนีออกจากวังไป7 ปีบัดนี้
ได้กลายเป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เตรียมพบกับตอนต่อไป เสด็จนิวัตรกบิลพัสและน้ำตาของพิมพา เมื่อมหาศาสดาต้องเดินเท้าเปล่ากลับไปบิณฑบาตในเมืองของตนเอง และการเผชิญหน้ากับอดีตภรรยาที่เก็บซ่อนความเจ็บปวดมาแสนนาน กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อร่วมซับน้ำตาแห่งความอาลัยในสมรภูมิแห่งความผูกพันห้ามพลาดเด็ดขาด